วันนี้มาทำขนมปังทันจ้งแบบไม่ต้องนวดขั้นแรกก็นวดร่อนแป้งก่อนเสร็จแล้วก็มาทำถังจ้งแป้ง20 กรัมลงไปนม60 กรัมคนแป้งให้ละลายเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไฟเปิดไฟอ่อนและกวนตลอดเวลากวนจนแป้งข้นค่อยๆกวนแป้งเริ่มจะเป็นก้อนแล้ว
ให้น้ำแห้งมากเสร็จแล้วเอาแป้งเอาถังจ้งใส่ลงไปในแป้งเลยร้อนๆเอาใส่ตอนร้อนๆเลยได้เลยน้ำตาลนวดแป้งตอกไข่ใส่ในนมตีไข่ให้มันแตกเหมือนไข่เจียวผสมกับนมใส่กลิ่นลงไปคนให้เข้ากันใส่เกลือลงไปนิดนึงค่อยๆใส่นมกับไข่คนให้เข้ากัน ใส่นมที่เหลือให้หมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากันทอดให้จนไม่เป็นฝุ่นแป้งให้มันเข้ากัน
ใช้มือไม่มีแป้งละโอเคมีแป้งแล้วได้ประมาณนี้แล้วก็หาฝามาปิดตั้งไว้ประมาณ20 นาทีแล้วเราค่อยมาดูกันครบ30 นาทีแล้วก็ใส่น้ำมันค่อยๆใส่แล้วก็นวดให้เข้ากันโอเคได้ที่แล้วนวดจนน้ำมันเข้าเนื้อแป้งแล้วก็ปิดฝาไว้ตั้งไว้15 นาทีครบ15 นาทีก็ดึงแป้งกับแป้งค่อยๆดึงปรับทำแบบนี้4 มุม2 3 4ทำอีกรอบได้แล้วก็ปิดฝาตั้งไว้15 นาทีแป้ง
เริ่มจะเนียนทีนี้เริ่มกับแป้งครั้งที่สองทำเหมือนเดิมพยายามอย่าให้แป้งขาดได้แล้วเสร็จแล้วก็พักแป้งไว้90 นาที มาดูแป้งขึ้น2 เท่า ขึ้นเต็มกะละมังเลย แล้วแบ่งแป้งตามที่เราต้องการจะแบ่งให้ได้25 ก้อนนี่เราก็ปั้นเป็นกลมๆพักไว้
เสร็จหมดแล้ววอร์มเอาขนมปังไปวอร์ม45 นาที